กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไปสิสนับสนุนโดยโลโบผงหมักไก่สไปซี่บิ๊กวิงดูน่ากินมากน้องกายจริงไหมครับจริงพรีเซนต์หน่อยเซว่ามันดีต่อสุขภาพยังไงคือเราใช้อกไก่ในการทำเลยนะครับผมแล้วเราสับเราใส่เครื่องแกงเขียวหวานโรยเกลือนิดหนึ่งถามว่าคลีนไหมก็ไม่ได้คลีน 100% แต่เราทำคลีนที่สุดที่จะทำได้โดยการที่ไม่ใช้น้ำมันเลยนะจะมีเนยเข้ามานิดนึงถามว่าเพื่ออะไรก็เพื่อความอร่อยนั่นเองถ้ามีกลิ่นหอมใช่ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะแต่เฟรนช์ฟรายนี่คงต้องตัดตอนนี้ทอดดิปฟรายเนาะดิปฟรายครับผมแต่ไม่เป็นไรวันนี้เราไม่ได้มาเพื่อมากินคลีนขนาดนั้นเรามาเพื่อเฮ้ยลองเมนูใหม่แล้วรสชาติอร่อยเบอร์เกอร์แบบไทยๆมีกลิ่นหอมของพริกแกงและความเผ็ดของพริกแกงนั่นเองอาจารย์เชิญครับต้องประกบฝาปิดใช่มีผ่านหน่อยสิโอเคร้อยครับอาจารย์เอาอันเล็กแล้วกันนะหมูก็หอมนะอร่อยนะเนี่ยเราชอบเล่นเราชอบกลิ่นหอมอ่ะอร่อยเลยอ่ะเนาะเออไม่เคยรู้คือนี่เป็นครั้งแรกที่ทำเลยโอ้ยหลังจากนี้จะมาเอาเขียวหวานมาใส่เบอร์เกอร์อร่อยมากอร่อยเลยอ่ะไม่เคยรู้เลยอ่ะทีนี้ชอบเขียวหวานมาใส่เบอร์เกอร์ดีกว่านะรสชาติเป็นไงอร่อยนะกลิ่นหอมของเครื่องแกงเขียวหวานชัดเจนแต่ถ้ากินธรรมดานะก็อาจจะแบบจัดไปนิดนึงแต่พอเจอขนมปังกับผักพอดีก็พอดีเค็มไปนิดนึงเนาะนะนิ้วน้อยดูดนิ้วผมก็เลอะไม่ต่างไปลืมบอกไปว่าเบอร์เกอร์ของกายรัชนนท์กินได้โอ้ยอร่อยช่วงหน้าจะยิ่งใส่ทำกับข้าวให้กินกินได้เปล่าอ่ะกินได้เซ่กับเมนูที่มีชื่อว่าอุด้งทงคัตสึกับไข่ออนเซ็นอร่อยเด็ดเผ็ดด้อยเด็ดเผ็ดด้อยลองของด้อยสุดไปอ่ะข้ามาสิก็มาวางข้างๆยังไงช่วงอร่อยคู่ครัวสนับสนุนโดยเครื่องครัวสแตนเลสตราหัวมะลายวันนี้เราขอเสนอเมนูชวนหิวกับเมนูข้าวผัดธัญพืชมาลงมือทำกันเลยค่ะขั้นแรกใส่น้ำมันพืชลงในกระทะจีนไวทะลัก3ชั้น34เซนติเมตรด้ามหูเบเกอร์ไลท์ตราหัวมะลายที่กระจายความร้อนเร็วและทำความสะอาดได้ง่ายตั้งไฟพอร้อนใส่กระเทียมสับและเห็ดหอมหั่นเต๋าลงผัดจนมีกลิ่นหอมเติมข้าวหอมมะลิหุงสุกแครอทหั่นเตาเล็กต้มสุกข้าวโพดอ่อนหั่นแว่นแปะกล้วยต้มสุกลูกเดือยต้มสุกและถั่วแดงหลวงต้มสุกผัดให้เข้ากันแล้วปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวซอสเห็ดหอมและพริกไทยป่นผัดให้เข้ากันดีใส่ถั่วลิสงอบสุกปิดไฟแล้วผัดให้เข้ากันอีกครั้งจัดข้าวผัดธัญพืชลงจานเสิร์ฟโดยงาขาวคั่วรับประทานคู่กับแตงกวาและต้นหอมแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยไม่ว่าจะทำเมนูอะไรก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปเพียงแค่มีเครื่องครัวสแตนเลสตราหัวมะลายค่ะกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไปสิ